Hello, my team is Information Division. Today we will practice simple English conversation. Are you ready? Yes. Everyone introduce yourself please. Start at first one. Good morning I'm กนกการ Hello จินตนา Hello สีเพนนิกเนมน้อย Hello everyone, I'm Lati. Hi I'm เสา Okay, we will start practice. Thank you Good morning everybody Welcome to Office of Information Service I'm กนกการ and this is my college วันนี้นะคะกนกการจะนำเสนอ2วิธีในการสร้างรูปแบบประโยคภาษาอังกฤษนะคะเพื่อขอร้องบางสิ่งบางอย่างกับผู้อื่นค่ะเราใช้มาแบบแรกนะคะเราใช้ประโยคว่า would you mind or do you mind นะคะโครงสร้างประโยคแบบง่ายๆนะคะ would you mind หรือ do you mind แปลว่าคุณจะรังเกียจไหมหรือรังเกียจไหมนะคะโครงสร้างประโยคก็คือ would you mind or do you mind บวกด้วย verb ตาม ing นะคะเรามาลอง for example กันเลยนะคะ do you mind turning up the temperature a little please นะคะประโยคนี้จะแปลว่าคุณจะรังเกียจไหมถ้าช่วยเร่งอุณหภูมิแอร์ขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะเราสามารถใส่คำว่า please ลงท้ายประโยคที่เราต้องการขอร้องผู้อื่นได้นะคะคราวนี้เรามาลองกันดีกว่านะคะอย่าลืมนะคะว่า do you mind หรือ would you mind นะคะแล้วตามด้วย verb ing ค่ะ Would you mind telling me that time? No problem. It's 9:30. Thank you. You're welcome. Would you mind repeating that? Oh, sure. It's 5:30. At 9:30. Oh, thank you. You're welcome. Do you mind turning up the temperature a little, please? Would you mind telling me the time? Would you mind repeating that? เรามาสู่แบบที่2กันนะคะแบบที่2ใช้คำว่าใช้ประโยคว่า do you mind if I นะคะตามด้วย verb ช่องที่1ค่ะอย่าลืมนะคะ do you mind if I ตามด้วย verb ช่องที่1นะคะ for example do you mind if I use your phone ประโยคนี้นะคะแปลว่าคุณจะรังเกียจไหมถ้าฉันขอใช้โทรศัพท์ของคุณนะคะเวลาเราตอบรับนะคะเราก็จะตอบว่า not at all หรือ not of course no of course not นะคะข้อควรระวังมีนิดนึงค่ะว่าเวลาเราใช้ประโยคนี้กับใครหรือใครมาใช้ประโยคนี้กับเรานะคะว่า do you mind if I do something ให้เนี่ยนะคะเราควรจะตอบว่า no not at all ถ้าในกรณีตอบรับนะคะเพราะว่าถ้าเราตอบ yes ไปแล้วเนี่ยจะแปลว่ารังเกียจค่ะนะคะคราวนี้เรามาลองแต่งประโยคในแบบที่2กันนะคะอย่าลืมนะคะ do you mind if I ตามด้วย verb ช่องที่1ค่ะ Do you mind if I borrow your pencil? Oh here you are Thank you. You're welcome Do you mind if I ask you a question Certainly Do you mind if I use your phone? Do you mind if I borrow your pencil? Do you mind if I ask you a question? สวัสดีค่ะดิฉันก็จะขอนำเสนอประโยคการใช้ YouTube นะคะก็คือวิธีการใช้ก็ประธานบวกด้วย YouTube บวกด้วยกริยาที่ไม่ผันไม่เติมนะคะยกตัวอย่างเช่น He used to work in a bank ก็ขอให้ทั้งสองท่านนะคะลองทดลองแต่งประโยคการใช้ YouTube ดูนะคะ I used to play tennis every day. Okay I used to live in Chantaburi. Okay thank you Thank you. He used to work in a bank I used to play tennis every day I used to live in Chantaburi
สวัสดีค่ะวันนี้จะเสนอคำว่า prefer ภาษาไทยก็คือชอบมากกว่านะคะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสิ่งที่เราจะเปรียบเทียบนะคะสองสิ่งซึ่งจะมีอยู่2รูปแบบแรกนะคะ prefer something to something else ก็คือหมายความว่า something เนี้ยเป็นคำนามนะคะยกตัวอย่างเช่น I prefer tea to coffee ก็คือฉันชอบชามากกว่ากาแฟนะคะเดี๋ยวลองให้น้องๆ2คนช่วยกันแต่งประโยคนะคะสัก2ประโยคนะคะ ได้ค่ะI prefer this report to the report you sending yesterday Okay, thank you. I prefer cat to dog Okay. I prefer tea to coffee. I prefer this report to the report you are sending yesterday. I prefer cat to dog. ค่ะลำดับต่อไปนะคะรูปแบบที่2ของการใช้คำว่า prefer นะคะก็คือ prefer ตามด้วย doing something to doing something else นะคะก็คือตามด้วย verb เติม ing นะคะเดี๋ยวลองมาแต่งประโยคกันนะคะ I prefer driving to traveling by train เดี๋ยวให้น้องๆ2คนช่วยกันแต่งนะคะ I prefer reading books to shopping Okay, thank you. I prefer walking to taking a taxi Oh, very good. Thank you. I prefer driving to traveling by train. I prefer reading book to shopping. I prefer walking to taking a taxi. สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันจะมาขอเสนอรูปประโยคที่เปรียบเทียบกันนะคะระหว่างการเท่ากันและก็ความไม่เท่ากันนะคะเราก็จะใช้รูปประโยคประมาณว่า as บวก adjective บวก as นะคะแล้วก็ความไม่เท่ากันก็จะใช้ประโยคว่า not as บวก adjective บวก asรูปประโยคตัวอย่างนี้ที่เราจะยกตัวอย่างเราก็ขอตัวอย่างมาด้านหลังเลยนะคะเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่า2ท่านนี้เป็นยังไงเราจะดูการเปรียบเทียบนะคะกนกการ is not as torn as จินตนาค่ะหลังจากที่เราดูตัวอย่างกันเรียบร้อยแล้วจะให้พี่ๆลองใช้กันดูนะคะในรูปประโยค as บวก adjective บวก as เชิญค่ะ My house is not as exclusive as your house. Oh, thank you. Your university is as big as my university. Oh, good. My house isn't as expensive as your house. Your university is as big as my university. See you again next